เกาหลีเนี่ยคำทักทายคืออะไรคะ อันยองอาเซโย อันนี้คือเกาหลีปกติ ค่ะ ถ้าเกาหลีเหนือ อันยองอาเซโยเจ้า แล้วถ้าเป็นคำทักทายของเกาหลีใต้ เกาหลีใต้ก็อันยองอาเซโยวาพื้เหลา ถ้าเป็นเกาหลีอีสานมีไหม มีค่ะ เกาหลีอีสานทักทายไงคะ อันยองอาเซโยห้วย แหม่ห่วย สารที่เคารพคะ คะ เชิญพวกมันออกไปเล่นกันสองคน